ทีนี้ช่วยตกนะจะได้กินอีก ช่วยกันทำมากินหน่อยครับวันนี้รู้สึกว่าหมึกจะน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่แล้วพอแล้ววันอะไรอ๋อนี่ครับได้แล้วครับนี่นะครับตัวเป็นตัวเป็นนะครับกูไม่รู้กูปล่อยไว้เฉยนี่ตัวเป็นนะครับแบบนี้เลยถ่ายรูปแล้วเร็วเราถามมาเจอนี่อยู่นี่อันนี้ออกก็ทำแบบนี้ก่อนเลยนี่จับเฮ้ยบอกแล้วถ้าไม่ยอมแพ้ได้นะโอ้ยอย่างดิ้นอันนี้หย่อนใส่ปากแล้วทำท่าหย่อนใส่ปากนะทำท่าหย่อนใส่ปากมึงมาตรงแสงเลยตรงนี้ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยแดงเขียวหมดไม่หมดโอ้โหนี่ตัวแรกในชีวิตเลยฮะโอ้โหทำท่าหย่อนใส่ปากครับจริงๆแล้วกินได้คนญี่ปุ่นกินเลยนะแบบนั้นนะวาซาบิใส่วาซาบิหรือว่าวาซาบนะครับโอ้จับเย็นตัวนี้หั่นดีๆ3 ชิ้นนะโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้อ๋อหั่นเลยไหมหั่นเลยไหมนี่ไม่ต้องไปใส่หั่นเลยหั่นกินเลยก่อนรอให้มันแห้งก่อนให้มันใส่น้ำเห็นทำไมวันตะเกียบได้แล้วว่ะไงโอเคเริ่มแห้งแล้วอุ้ยพุ่งอยู่แล้วทางนี้ได้จิ้มอีกรอบยังไปเลยเหลืออีกหน่อยนึงได้เอาเลยนะเอาให้หมดเลยเดี๋ยวอีกชุดนึงเดี๋ยวจัดไปอีกชุดนึงถ้ากระตุกมันกระตุกปะมันกระตุกปะกระตุกเรื่อยจริงๆนะถ้าเกิดมันมาตอมนะมันหรือว่าได้หมึกนะมันจะหนักเราจะรู้เลยแต่วันนี้รู้สึกหมึกน้อยต้องยอมรับเลยเมื่อวานไปจบที่หลังอีกรอบนึงที่ได้คนละ2พอดีนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮะการตรงหมึกนะครับแล้วการชิมแบบนะฮะสดๆนะครับที่เกาะทะลุทัวร์จันทร์นิมารีสอร์ทขอบคุณที่ติดตามชมครับสุนิจโจทวีชแนลครับสวัสดีครับครับไม่ใช่ตัวเมียกินได้ทั้งตัวแต่ตัวผู้กินได้แต่สะดือเพราะว่าตัวผู้เนี่ยเขาจะกินสาหร่ายกินเศษหินอะไรแล้วก็เอามาไว้ที่ตัวเวลาเราผ่าออกมาเนี่ยมันจะเป็นเม็ดทรายเต็มไปหมดเลยครับเข้าไปแทรกเนื้อของสะดือหอยหมดเลยมันจะมีสีส้มๆเลยนะไอหอยเนี่ยหอยจอบหอยจอบจะไม่มีสีส้มครับจะเป็นสีขาวสีส้มอาจจะเป็นรังไข่มันเหรอเดี๋ยวมาบอกกันก่อนอย่าโซนได้ไหมมือเองนี่ทำอะไรมาบ้างไม่รู้เฉยล้างมือแล้วเปิดขวดนี่ให้พี่อันนี้เอาขวดนี้เอาขวดนะเอาไปขอล้างอีล้างเองอีล้างนี่ก่อนเถียงกันก็คงจะลนเหมือนเดิมครับครับลองดูดินี่คือการชิมหอยหมึกสดหมึกสดถ้ามีวาซาบิหรือว่าล้างติดไว้บ้างวาซาบินะวาซาบิซอง100 กว่าบาทนี่วาซาบิสดไงนี่เป็นหลอดครับยี่ห้อนี้จี๊ดจ๊าดได้ใจแล้วก็ใส่กับมันแห้งไปนานเลยเอาว่าหมึกอะไรหน้าโชยุอะไรเงี้ยใช่ครับโชยุก็ต้องผมแนะนำนะของทาคุมิหวานครับมันจะคิโคมอนก็อร่อยคิโคมอนคิโคแมนคิโคมอนอะไรนะอันนั้นก็ใช้ได้ครับเอาแล้วเมนูหอยทานข้าวแล้วครับไม่ได้เปิดนะใครชิมบ้างเมนูหอยถ้าใครยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ต้องคนที่เต็มใจคนที่เต็มใจครับโอ้ยใช่เหรอผมมีว่านักวิจารณ์ตัวยงเลยเอาเบียร์สักกล่องไหมครับเดี๋ยวลองดูคำแรกกัดเข้าไปนี่เอาว่าไงฟีลลิ่งเหมือนกับกินหอยที่ว่าเขาไปลวกหอยอะไรหอยนางหอยแมงกุ๊กหอยแครงเหมือนหอยแครงไม่มีกลิ่นคาวเลือดแล้วก็คำแรกรู้สึกเป็นยังไงไม่รู้เนื้อเขาเรียกว่ารสสัมผัสเขาจะหนึบนิดหน่อยก็ถือว่าไม่เลวครับค่อนข้างดีกว่าหอยแครงด้วยเพราะเนื้อมันเต็มเนื้อมันจะกรอบๆด้วยนี่เนื้อกรอบเอาน้ำกินเหรอกินไปแล้วเมื่อกี้อ้าวตายแล้วใครจะชิมฮะมีใครกล้าชิมไหมชิมได้นะข้างสะอาดนะครับตรงที่ว่าผมสุ่มเสี่ยงผมตัดออกไปหมดเลยนี่ลองชิมดูรสชาติตอนแรกมันจะออกจืดนิดหน่อยโอ้เมนูเปิดพิสดารนะเมนูนี้มันจะออกจืดใช่ป่ะพี่เต้ยตอนแรกที่กินมันจะหวานๆจืดๆหน่อยชิมเหรอแล้วครับ
นะครับมีคน ได้ครับลองดูได้ ห ค น่ รั วย บ กล้าตายนะครับกล้าลองชิ จิ้ ม ม นะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดใช้ได้ ไม่เหมือนกัน ถ้ากินหอยแครงลวก30 วิได้ก็เนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะกินได้ เป็นไงบ้าง มันจะจืดนิด เหมือนหอยแมงผู้เหมือนหอยแครงลวกมั้ย ต้องทำ เดี๋ยวเฉยๆเอาตามตรงเลยตามตรงเลยมัน ก็ไม่มีอะไรก็มันกรุบ กรุบนะ เนื้อมันออกจะกรอบๆนิดนึง ๆแต่ต้องมันอร่อยกว่า พวกมึงอร่อยกว่าใช่ไหมโอเคพวกมึงอร่อยกว่านะน้องกินว่าหอยนี่กินไหมเรามาชิมดูสิ ลองดูได้นะครับ นี่ นี่ จิ้มอะไรนี่ อะไรที่ทำขึ้นมาไม่ห่วง นี่ครับหน่วยกล้าตายของเรามาแล้วครับ นี่เป็นเนื้อหอย เนื้อหอยแล้วครับจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย มันเหมือนกับไอ้เนี่ยเพราะมันเหมือนกับคล้ายๆแบบแข็งๆนิดนึงมันแข็งๆนิ่มๆอ่ะ แข็งๆนิ่มๆเหรอ คำแรกมันจะออกจืด แต่สู้เนื้อปลาหมึกไม่ได้ใช่ไหมเนื้อปลาหมึกอร่อยกว่าไหม เนื้อปลาหมึกมันจะหวานกว่า เนื้อปลาหมึกหวานกว่า มันจะมีรสชาติดีกว่า อ๋อเหรอ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะอ๋อครับงั้นเราชิมดูได้ในหอยนะเราชิมดูไม่เป็นไรคนละชิ้นพอดี วันนี้เรามากันประมาณ10 คนนะฮะบนหลังคาคนหนึ่งนะฮะลองชิมดู มาลองเจอ ลองชิมดู ไม่เคยเจอ ยังไงบ้าง กรุบๆเลยอะค่ะ กรุบไม่คาวไม่อะไรเลยนะโอ้สงสัยซูนิโจต้องลองชิมดูบ้างนะครับ ช่วย โอ้ทางนู้นได้เลยครับ ตัวใหญ่ไหมครับตัวใหญ่ไหมมาดูหน่อย ตัวอ้วนมันน่าจะว่าไปอยู่ ฮะอ๋อได้ตัวหนึ่งนะครับอุ้ยตัวใหญ่มากครับประมาณ10 โลตัวนั้นนะฮะก็ไม่ถึงครับ โอ้เดี๋ยวผมลองชิมดูบ้างนะหอย ลองจับ ขออนุญาตใช้มือนะครับหยิบนะครับ ว่าไม่มีอะไร นี่เลยครับจริงด้วยกรุบๆจริงด้วยจริงแล้วอร่อยกว่าเนื้อถ้าผมวิจารณ์นะผมว่าอร่อยกว่าเนื้อไอ้ปลาหมึกนะ กินไปยังกินเลยมันอร่อยกว่าเยอะเลยอะ แบบปลาหมึกกรุบๆกว่าอีก ปลาหมึกมันจะหวานมาก ที่ข้างหลังเชิญได้เลยนะครับทุกคนลองได้นะครับก็เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับ เหลือชิ้นสุดท้ายพอดีครับข้างหลังเขายังไม่ได้ชิมนะครับเดี๋ยวได้ส่งไปให้นะครับ เหลือ3 ชิ้นมันก็สองเดี๋ยวเด็ดปากมันก่อน อะไร เดี๋ยวเด็ดปากก่อนเดี๋ยวเด็ดฟันก่อน ทำเลยไหม ส่งไปให้เอาไหม อ๋อเดี๋ยวตรงนี้พี่ทำเองตรงนี้พี่ทำเองตะกี้พี่บอกว่าพี่จะทำแบบไว อ๋อ ๆใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมน้ำก่อนอยู่ไหนน้ อ๋อทำหมึกสดเหรอ ำครับทำแบบให้ไวๆเลย สมมติว่านี่ยังไม่เริ่มทีนะสมมติว่านี่ยังไม่เริ่มที มันต้องมีสตาร์ทด้วยเหรอ ก็นี่ยังไม่เริ่มทีเนี่ย เอาหลบเราอะ บ้านยังไม่ตายทีดึงเลยดิ้นตายตัวนี้ยังไม่แห้ง ปลาหมึกไว้ไม่ทัน ยังไม่ตายทีนะเนี่ย ไม่ทันเลย ยังไม่ตายทีนะพ่อ ไหน หนึ่งหัวมันยังไม่ตายทีมัน เอาหลบเราอะหลบเกะกะ เดี๋ยวดึงฟันออกให้นะ หลบมีดไม่เร็วก็ผมมันหลุดได้ทั้งยวงอะพี่โจจำไปเลย ตัวนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ ทำตัวใหม่ ลงมีด ทำแบบญี่ปุ่นนะแบบปุ๊บแป๊บเดียวดิน ต้องให้ผมเอามีดมาจากบ้านเนี่ยผมจะมีมีดอยู่เล่มหนึ่งมีดปอกผลไม้ธรรมดาครับไม่มีตังค์ไปซื้อมีดเดบะมีดเดบะเล่ม 2,700 อันนั้นมีดสำหรับทำอาหารญี่ปุ่นโดยเฉ มี พาะ ญี่ปุ่นใช่ไหม ทำอะม็อกเลยพ่อซื้อมีดอะม็อกอะ ได้ รู้จักปะ ไม่รู้ครับ มีดอะม็อกอะ เท่าไหร่ มันเป็นมีดมีดเดบะของญี่ปุ่นจะเป็นมีดคมด้านเดียวครับ อ๋อ ด้านหนึ่งจะเป็นเหล็กหน้าตรง ด้านหนึ่งจะเป็นเหล็กเฉียงเวลาหั่นเนื้อปลาเนี่ยเนื้อปลาจะไม่ค่อยลุ่ย คม ถึงเนื้อปลาจะไม่สดก็จะไม่ลุ่ยครับ เพราะว่ามันหั่นปุ๊บอีกด้านที่เอียงมันจะผลักเนื้อปลาออกไปเลยผมชอบทำอาหารญี่ปุ่น ในขี้ออกมาแล้วเอาขี้ออก เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นเดือนหน้า เดือนหน้านะครับโอเคครับ จองตั๋วไว้ ได้ครับวีซ่าเดี๋ยวผมไปทำวีซ่าเลยพรุ่งนี้ หรือไม่ต้องใช้วีซ่าฟรี ไม่ต้องใช้ 15 วัน 15 วันไปได้ครับ 5 ญี่ วัน ปุ่น นะ 15 วัน ไปด้วยพ่ออย่าทิ้งเขาไป โอเคไปด้วยครับ แต่ว่าพ่อเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอ ป้าไปโอซาก้าเจ็บอะไรนะ
โกเบ โอซาก้าเดี๋ยวนะแผ่นปูนี่หว่า ปูนี่สุด ถิ่น ย แผ่ อด นปู อันนี้แบบเดิมใช่ไหม เดิม อัน ค นี้ รับ แบบเดิมใส่จานนี้ดิมั้งจาน อ้าว นี้ ผมใส่จานผิดเหรอ อาจารย์ผิดใส่จานนี้โอเค ตัวนี้เอาบิดตุ๊กตาออกมาเลยนะ ก็จานนี้ไม่ใช่ จานหอย จานหอย หอยจานหอย เอาบิดมันออกมาแล้วอุ้ยตาแล้วไม่ปีเนี่ยมือมัน หรือว่าเราเอาน้ำจิ้มใหม่เลยไหมเพราะว่ายังไงมันก็นั่นอยู่แล้วเอาน้ำจิ้มนี่เททิ้งไปแล้วเอาน้ำจิ้มใหม่ หมึกแตก ได้ ได้ ครับได้ครับ นี่ดูสีดำมันออกมาแล้ว อีกถ้วยดีกว่า ไอ้ถ้วนเนี่ย โอ้ นี่อะไรนี่เล่นอะไรนี่ เอาครับตัวนี้ ตุ๊กตา ตัวนี้นี่ขึ้นมาแล้วทำเลยนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูคนละ ความ ชิ้น รู้สึกมันจะต่างกับตัวที่ผม ขอย้ำนะครับคนละชิ้นนะครับคนละชิ้นนะครับมาแล้วครับ คนหน่วยก็ตายคนแรกครับเอาแล้วครับ นี่พี่เต้เอาแกะตุ๊กตามันออกมาแล้วเละแล้ว นี่ครับน้ำจิ้มครับ นี่ เดียว นี่ขยันเราชิมตุ๊กตาปลาหมึก อันนี้ ครับ ขึ้นปุ๊บแล้วทำเลยครับ ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมตัวที่น้องเขาตกได้ ใช่ครับตัวนี้ก็ตกได้ อันนี้ขยันเรากินตุ๊กตาปลาหมึกนะครับ อืม ทำไมเรา เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนี่ นี่ลูกตามันเละแล้วเอาบี้มันออก อันนี้น้ำจิ้มถ้วยใหม่ ขึ้นนี่ขึ้นใหม่ครับ ได้อีกแล้วเหรอ โอ้ยได้อีกแล้วเหรอโอ้ยเก่งจังเลย ได้จริงป่ะน่ะว้าวใส่ได้หลุดป่ะ พักเบรก ฮะ เบรกทานก่อนหลุด หลุดโอ้จะได้จังขอบคุณครับที่ติดตามชมครับคุณในโจทย์ทวีชนะครับเรือเกาะทะลุทัวร์เจอในวันรีสอร์ทครับสวัสดีครับ เดี๋ยว